ดอกมะลินะคะหอมหอมปีนี้ดอกไม่ใหญ่นะคะเพราะว่ามันแห้งแล้งนะคะดอกก็เลยเล็กๆค่ะดอกมะลิสวีเดนค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะข้างรั้วกำแพงบ้านค่ะนี่นะคะดอกมะลิค่ะแล้วเราก็มาเจอเจ้าลูกนี่ตัวทาสสูงแค่ไหนฉันก็ไปได้ค่ะจะตัวทาสตัวนี้นะคะไปได้ทุกที่ค่ะสวยมากค่ะดอกมะลิสวีเดนนะคะแต่ว่าเขาดอกเล็กเพราะว่าแห้งแล้งค่ะดูจากใบเหลืองนะคะนี่นะคะดอกมะลิค่ะสวยงามมากนะคะดอกมะลิค่ะดอกมะลิสวีเดนค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะต้นเขาจะสูงใหญ่ค่ะแต่ต้นนี้ไม่สูงค่ะเพราะว่าอยู่ตรงโขดหินเนาะมันร้อนฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตกก็เลยทำให้เขาแกนๆนะคะนี่ค่ะดอกมะลิสวีเดนหน้าตาสวยงามแบบนี้ค่ะขาวบริสุทธิ์ดอกใหญ่แต่งวดนี้ดอกเขาไม่ใหญ่นะคะดอกเขาจะเล็กนิดเดียวค่ะแต่เขาจะหอมมากหอมแบบสุดๆค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะเราก็มีต้นดอกมะลิที่บ้านเหมือนกันนะคะสวยค่ะหอมค่ะนี่นะคะต้นดอกมะลิสวีเดนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องนี่นะคะหอมมากค่ะมาชมใกล้ๆนะคะนี่ค่ะหน้าตาเจ้าดอกมะลิสวีเดนค่ะหอมมากเลยใช่ไหมคะได้กลิ่นถึงข้างนอกเลยเนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ